بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับท่านผู้ฟังครับภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวน้ำท่วมพายุต่างๆซึ่งที่เราได้รับทราบจากข่าวต่างๆนั้นมันเป็นเพียงภัยธรรมชาติหรือเป็นการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์อันอิสรออายะที่59อัลเลาะห์ตะอาลาทรงกล่าวไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมานุรซิลุบินอายาติอิลลาตัควีฟาและเราไม่ได้ส่งสัญญาณต่างๆลงมานอกจากเป็นการตักเตือนเป็นการเตือนสำทับเท่านั้นก็คือตักวีฟเป็นการเตือนสำทับให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้มีการสำนึกว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ทรงลงโทษได้ทรงทดสอบผู้ที่ประสบภัยต่างๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภัยต่างๆนั้นมันจะเกิดขึ้นนะครับในสถานที่ที่มีมะซียะห์ปะปนอยู่ด้วยนะครับเพราะมะซียะห์นั้นก็จะเป็นมูลเหตุหรือเป็นสาเหตุทำให้เกิดการลงโทษหรือการภัยพิบัติต่างๆอัลเลาะห์ตะอาลาทรงเตือนมนุษย์เตือนบ่าวของพระองค์เนี่ยด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์เพื่อให้พวกเขานั้นได้มีการสำนึกได้มีการพิจารณาใคร่ควรและเพื่อให้เขาได้มีการไตร่ตรองและเพื่อให้เขาได้มีการกลับเนื้อกลับตัวไปสู่หนทางที่ถูกต้องนั่นก็หมายความว่าผู้ที่ยังรอดอยู่ผู้ที่ได้ปลอดภัยจากการทดสอบเหล่านั้นเขาจะได้สำนึกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้โอกาสเขาในการที่เขาจะได้มีการสำรวจมีการตรวจสอบนะครับตรวจสอบความประพฤติของเขาอามัลอิบาดะห์ของเขาอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงกล่าวในแก่ชาวมักกะห์นะครับในช่วงนั้นที่ในซูเราะห์ฮูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่พวกมักกะห์นะครับยุคนั้นที่ว่ายังไม่ศรัทธาเนี่ยได้มีการต่อต้านได้มีการทำร้ายมีการรังควานผู้ศรัทธาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่83ว่าวะมาฮิยะบินัซซอลิมีนบิบะอีดและผู้หมู่บ้านที่ถูกทำลายล้างนั้นมันก็ไม่ได้ไกลจากผู้ที่อาธรรมก็คือหมู่บ้านของนบีลูตเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างไกลจากผู้อาธรรมวอลิมีนก็คือชาวมักกะห์ที่อาธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกันเลยและชาวมักกะห์ที่เดินทางไปก็ได้ไปรู้ได้ไปเห็นได้ทราบรายอย่างละเอียดได้อย่างดีว่าหมู่บ้านนั้นได้ถูกอัลเลาะห์ตะอาลาทรงทำลายล้างทั้งหมู่บ้านนะครับยกเว้นคือนบีลูตกับลูกสาวที่รอดออกมาได้ก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้ญิบรีลนะครับได้ไปเตือนได้ไปบอกให้นบีลูตนั้นออกจากเมืองนั้นก่อนยามรุ่งก็เป็นการแสดงเห็นว่าเมืองใดก็ตามที่ถูกทำลายนั้นย่อมที่จะมีความผิดมีการฝ่าฝืนอยู่แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีความผิดหรือฝ่าฝืนแต่บางทีผู้นำนะครับเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนอัลเลาะห์ก็ทรงลงโทษแต่มีการเตือนมาก่อนอย่างในอเมริกานะครับมีพายุเฮอริเคนเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนมาก่อนว่าพายุจะมานะอีกวัน2 วันก็มีการเตรียมตัวที่จะอพยพก่อนได้นะครับหรือพายุไต้ฝุ่นในเอเชียก็เป็นพายุไต้ฝุ่น
พายุมีพายุที่จะนำความเสียหายมาหรือมีฝนตกอย่างหนักมาเนี่ยก็มีการเตือนแต่ถ้าเป็นแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับบางทีก็ไม่ทราบไม่มีใครทราบมาก่อนเครื่องวัดไม่สามารถที่จะตรวจวัดว่าอีกวัน2 วันหรืออีกกี่ชั่วโมงจะมีแผ่นดินไหวก็ไม่มีใครทราบเพราะฉะนั้นความเสียหายก็จะเกิดขึ้นอย่างมากในกรณีที่มีแผ่นดินไหวและบางครั้งเมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมาถ้ามันเกิดขึ้นในใต้ทะเลมันก็เป็นผลทำให้เกิดคลื่นสึนามิแต่คลื่นสึนามินั้นบางครั้งก็อาจจะมีการแจ้งเตือนได้ถ้าหากอยู่ห่างไกลนะครับให้มีการอพยพผู้ที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยให้ขึ้นสู่ที่สูงหรือออกห่างแต่บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะเตือนทันและปัญหามีอยู่ว่าถ้าหากว่าคนที่เขาไม่ได้ทำความผิดนะครับคนที่ทำเป็นคนที่ซอและคนที่ดีอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วถ้าไม่มีการตักเตือนนะครับไม่มีการอัมรุบิลมะอรูฟการใช้ทำความดีวันนะฮยานันมุนกัรและการห้ามปรามไม่ทำความชั่วนั้นมันก็ต้องโดนไปด้วยแต่ผู้ที่โดนไปด้วยนั้นหมายถึงว่าในดุนยานี้เขาก็โดนบาลาไปพร้อมๆกับคนที่ไม่ดีแต่วันอาคีเราะห์นั้นเขาจะฟื้นมาสภาพของแต่ละคนก็ตามสภาพของเขาถ้าเขาอิหม่านศรัทธาต่ออัลเลาะห์การฟื้นคืนชีพก็ฟื้นคืนชีพมาในภาคศรัทธาต่ออัลเลาะห์นะครับเหมือนกับภัยที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเครื่องบินนะครับเครื่องบินตกเนี่ยผู้โดยสาร100 กว่าคน189 คนในครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดของไลออนแอร์เนี่ยนะครับเมื่อทุกคนรู้ถึงภัยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็มีการสำนึกตะบ้าตัวนะครับตะบ้าตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่การกล่าวในขณะนั้นนะครับมันจะไม่มีผลถ้าหากว่าเขาไม่เคยทำความดีมาก่อนเลยแล้วมากล่าวตอนที่ภัยจะมาถึงหรือความตายจะมาถึงมันก็จะไม่มีผลนะครับแต่ถ้าคนที่ทำความดีมาตลอดคนที่อยู่ในร่องในรอยการกล่าวชาฮาดะห์การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเขามันก็จะมีผลต่อเขาก็คือเป็นการจบชีวิตที่ฮุสนุลคอติมะห์แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่เคยทำดีมาเลยไม่เคยสนใจเลยแล้วมากล่าวตอนนั้นเนี่ยก็อัลลอฮฺวะอะลัมอัลลอฮฺเป็นผู้ตัดสินว่าเขาจะอยู่ในสภาพใดนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่ามีภัยพิบัติที่อื่นเราอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่ในเมืองที่ปลอดภัยเมืองที่สงบไม่มีภัยพิบัติไม่โดนพายุไม่โดนน้ำท่วมนะครับก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ต้องชูกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากๆอัลเลาะห์ตะอาลาจะทรงกล่าวไว้อีกในซูเราะห์มุฮัมมัดว่าอัฟลัมยะซีรูฟิลอัรฎิฟะยันซุรูไกฟะกานะอากิบะตุลลซีนะมินกับลิฮิมดัมรัลลอฮุอะลัยฮิมวะลิลกาฟิรีนอัมซาลูฮาพวกเจ้าไม่ได้เดินท่องเที่ยวไปในแผ่นดินดอกหรือเพื่อที่จะไปพิจารณาดูว่าบั้นปลายของบรรดาผู้ที่อยู่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยยุคก่อนๆนี่เป็นอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำลายล้างพวกเขาและบรรดาผู้ที่เสร็จก็อัมซาลูฮาก็เช่นเดียวกันจะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเดินทางหรือเราได้ท่องเที่ยวไปหรือว่าปัจจุบันนี้อาจจะไม่เดินทางไปด้วยร่างกายอาจจะใช้การท่องไปทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับไปดูร่องรอยของชาวอาร์ตนบีฮูดนะครับก็จะมีคลิปอยู่ชาวสมูดนะครับนบีสอและกอมูลูดนะครับชาวหมู่บ้านทะเลสาบเดดซีซึ่งก็มีร่องรอยมีหลักฐานอยู่จนปัจจุบันและหลักฐานนี้ก็จะอยู่ไปถึงวันกิยามะห์ให้เราได้มีการใคร่ควรให้ได้มีการไตร่ตรองว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะลงโทษใครเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้งได้ไม่มีใครสามารถที่จะมาฝ่าฝืนได้ประเด็นต่อมาที่สำคัญก็คือการทำความผิดนั้นนะครับก็เป็นเหตุสำคัญที่จะนำไปสู่การลงโทษ
และการต่ออานั้นก็เป็นสาเหตุสำคัญที่จะนำไปสู่ความเมตตานะครับจากประวัติของชาวซาบะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าฟะอาเราดูฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมไซลันอาริมิวะบัดดัลนาฮุมบิจันนตัยฮิมจันนตัยดะวาตัยอุกุลินคอมตินวะอัธรินวะชัยอิมมินซิดรินกอลีลذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور พวกเขาได้ฝ่าฝืนพวกเขาได้ขัดขวางก็คือพวกซาบะเราก็ได้ปล่อยให้น้ำในเขื่อนเนี่ยมันพังลงไปแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงสวนทั้งสองของเขามากลายเป็นสวนที่มีแต่ต้นไม้ขมๆและก็ไม้พุ่มและมีพุทราเพียงเล็กน้อยดังกล่าวนี้แหละเราได้เป็นการทดสอบตอบแทนพวกเขาเพราะเหตุที่พวกเขากัฟารูเขาได้ปฏิเสธและการตอบแทนนั้นจะไม่เกิดขึ้นนอกจากการปฏิเสธเท่านั้นนี่ก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าคนที่ปฏิเสธคนที่ไม่นำเอาบัญญัติของศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลามาใช้นั้นมันก็ทำให้การลงโทษนั้นก็จะมาถึงตัวเขานะครับส่วนผู้ที่เป็นผู้ที่ทำความดีอามันอิบาดะห์ที่ดีนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนสิ่งที่ดีให้นะครับอินนัลลดีนอามานูวะอามิลุศอลิฮาติกานัตละฮุมญันนาตุนฟิรดาวซินุซุลาแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประพฤติความดีนั้นเขาก็จะได้รับสวงสวรรค์ชั้นอัลฟิรดาวส์เป็นที่พำนักนั่นคือสิ่งที่ตอบแทนนะครับสำหรับผู้ที่ทำความดีและความดีนั้นก็เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การตอบแทนที่ดีนะครับส่วนชาวยะฮูดในนอซอรอเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นอะห์บาบเป็นอับนานะครับเป็นลูกของอัลเลาะห์และเป็นอะห์บาบเป็นที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงปฏิเสธนะครับพวกอัลยะฮูดเนี่ยค่อยจะอ้างกับผู้ศรัทธาว่าเขาเนี่ยเป็นลูกของอัลเลาะห์เขาเนี่ยเป็นที่รักของอัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงปฏิเสธเขาบอกว่าวะกอละตินยะฮูดุวันนะซอรอนะห์นุอับนาอุลลอฮิวะฮิบบาฮูกุลฟะลิมายุอัติบุกุมบิดุรุบิกุมบันอันตุมบะชรุมมิมันคอลักพวกยะฮูดและนะซอรอได้กล่าวว่าเราเป็นลูกของอัลเลาะห์และเราเป็นที่รักของพระองค์กุลมูฮัมหมัดจงประกาศเถิดว่าเพราะเหตุใดเจ้าทั้งหลายจึงถูกลงโทษด้วยความผิดของเจ้าแท้จริงเจ้านั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นมนุษย์เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมานั่นคือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่เป็นที่รักเพราะถ้าว่าเป็นที่รักแล้วเนี่ยจะต้องไม่ถูกลงโทษจากอัลเลาะห์ตะอาลานี่ก็เป็นหลักฐานชี้เห็นว่าการที่จะเป็นที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นหรือเป็นอะฮิบบะนั้นจะไม่ถูกลงโทษแต่การทดสอบนะครับการทดสอบนั้นมันไม่ใช่เป็นการลงโทษยะฮูดที่ถูกลงโทษก็คือถูกแปลสภาพเปลี่ยนจากคนเป็นลิงนะครับคนที่หนุ่มๆก็กลายเป็นลิงคนแก่ๆก็กลายเป็นหมูนี่คือการลงโทษนะครับที่ชัดเจนโดยการทำลายล้างนะครับให้จมน้ำที่ฟิรเอาน์เนี่ยจมน้ำตายก็เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนแล้วก็ผู้ที่กราบไหว้รูปวัวนะครับก็ถูกลงโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับแต่เมื่อเขาได้ตะบะห์ตัวแล้วสำนึกผิดแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็อภัยโทษให้เพราะฉะนั้นให้เรานั้นได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาพิจารณาหมายไตร่ตรองนะครับแล้วก็หันกลับมาดูตัวเราสำรวจตัวเราเองว่าในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตไปนั้นเราได้ทำอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ตะอาลาหรือไม่หรือเราได้ทำความดีต่างๆนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่นะครับเพราะสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักมากที่สุดก็คือการทำสิ่งที่พระองค์ทรงฟักดูมาให้เรานั่นเองนะครับรองลงมาก็คือของที่เป็นสุนนะห์เพราะฉะนั้นให้สำรวจตัวเราอยู่เสมอและตะบะห์ตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างสม่ำเสมอเพื่อเรานั้นจะได้พ้นนะครับจากการลงโทษของอัลเลาะห์ตะอาลาและเพื่อเราจะได้รับความผาสุกทั้งดุนยานี้และอาคิเราะห์นะอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับจงได้รับความเมตตาได้รับการอภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์ที่เป็นที่รักยิ่งของพระองค์
นะครับโดยทั่วกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์